นยองนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาในคอนเทนต์ที่แปลกใหม่จริงๆอันนี้เราไม่เคยทำกันมาก่อนนะคะใช่นะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เราคิดว่าจะทำเนี่ยเป็นเพราะว่าเราติดซีรีส์เรื่องหนึ่งมากคือชอบเป็นงานส่วนตัวนั่นก็คือเรื่อง True Beauty นะคะความลับของน้าฟ้าใช่ป่ะยังเป็นชื่อนี้ไหมภาษาไทยบิ๊กไม่แน่ใจว่าเขาตั้งตามในการ์ตูนหรือเปล่าภาษาไทยเราไม่แน่ใจนะแต่ว่าคลิปนี้นะคะมีเนื้อหาที่เปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์เรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเจอสปอยนะคะก็กดข้ามไปก่อนแล้วก็ดูซีรีส์เสร็จแล้วมาดูกับเราก็ได้นะเราสองคนนะคะเป็นแฟนเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเว็บตูนต้องยอมรับว่าโหลดเว็บตูนมาเพราะเรื่องนี้ดูพี่บอลอ่านเรื่องเดียวปะเรื่องเดียวเลยแล้วก็พอเราได้รู้ว่าเรื่องนี้จะมาเป็นซีรีส์ก็คือคาดหวังอย่างมากเลยเพราะว่าเรารู้มาว่าคนเขียนเขาวางคาแรคเตอร์ด้วยใครนะซูโฮก็คือเอาจริงซูโฮบิ๊กก็ถ้าถามบิ๊กนะบิ๊กก็มองเป็นคนอื่นไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ชาอึนอูเพราะภาพตอนที่บิ๊กอ่านในหัวก็คือแบบชาอึนอูเท่านั้นที่เป็นที่จริงกับจุงกุ๊กบาซ่าน จะไม่ช่างมโนแบบนั้นล่ะฮะก็คือเข้าข้างน้องตัวเองสุดๆเลยเพราะว่าตอนนั้นรู้จักดารานักร้องดาราเกาหลีน้อยเราก็เลยอยากจะเอาคนที่แบบเราชอบใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นางเอกก็คือเป็นใครไม่ได้เลยจริงๆใช่นอกจากพี่จีซูแบ็คพิงค์ใช่จีซูแบ็คพิงค์เท่านั้นนะคะแล้วก็คือตอนนั้นบิ๊กก็คาดหวังมากเลยว่าซอจุนจะต้องเป็นน้องควอนฮยอนบินช่วยขึ้นรูปนะก็คือแล้วแหละก็คือแบบว่ามันช่างทำไมช่างเหมือนซอจุนได้ขนาดนี้แต่ตอนที่พี่ให้พี่ดูพี่ก็ยังรู้สึกว่าในใจพี่ยังไม่ได้รู้สึกเหมือนมากแต่ว่าดูไปดูมาเริ่มรู้สึกว่าคาแรคเตอร์น้องคล้ายๆหน้าอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าคาแรคเตอร์คือแบบดูเป็นควอนฮยอนบินนะใช่แล้วก็แต่ว่าบอลหยุดอ่านก่อนบีทก็คือด้วยความที่แบบมันรอนานเกินมันอาทิตย์ละแบบ EP เลยก็เลยหยุดอ่านไปละส่วนบีทเพิ่งมาหยุดอ่านตอนที่เริ่มดูซีรีส์พูดถึงในเว็บตูนก่อนว่าพี่บอลทีมใครตอนที่อ่านแล้วซูโฮตอนนั้นเป็นทีมซอจุนจ้าแต่ทีมซอจุนเยอะนะใช่แต่ถ้าในการ์ตูนเท่าที่บิ๊กถามมาจากคนในเฟซนะส่วนมากจะทีมซูโฮกันส่วนบิ๊กซอจุนว่าเราไม่เคยอยู่ทีมเดียวกันเลยไม่ว่าตั้งแต่ซีรีส์ฝรั่งก็ไม่เคยอยู่ทีมเดียวกันแวมไพร์ไดอารี่บิ๊กก็เดมอนสเตฟานแล้วก็อะไรนะเรื่องนี้มันจบไปสตาร์ทอัพฮันจิเพียวนัมโดซานคือไม่เคยอยู่ทีมเดียวกันเลยจริงๆอะไรนะแอมบูเลนหมอเป้งฉลาม คือเป็นทีมตรงข้ามอะคาเดมี่พี่บอลแตงโมบิ๊กเวียแต่ส่วนมากบิ๊กจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้นะมีเรื่องฝ่ายพระรองมีสตาร์ทอัพที่แบบว่าเป็นฝ่ายพอมาเป็นซีรีส์นะคะตอนที่เห็นว่าวางตัวนักแสดงปุ๊บเอาจริงๆเลยคือแบบเขาเปิดคนแรกเลยคือซุนโฮมาก่อนเลยใช่อันนี้ใช่เลยบิ๊กแบบต้องแบบนี้เลยคือใช่อย่างที่บิ๊กบอกบิ๊กมองเป็นใครไม่ได้นอกจากอึนอูใช่ แล้วก็ทีนี้พอมาเห็นแต่เรารู้สึกแล้วว่านางเอกก็จะไม่ได้พี่จีซูหรอกมันดูเป็นเรื่องยากเกินไปเนาะใช่เพราะว่าด้วยคิวนักแสดงด้วยอะไรหลายๆอย่างมันน่าจะไม่ได้ใช่ต่อไปก็คือทางนางเอกแล้วเหมือนจะเปิดพร้อมๆกันนะก็คือเรารู้พร้อมกัน2คนใช่ก็คือมุนกายองที่มาเป็นนางเอกใช่ไหมใช่แล้วก็วางอินยอปพอเห็นปุ๊บปิ๊บแบบทำไมพูดตรงๆเลยคือแบบว่าทำไมแบบคือเราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองใช่เราอยากได้คนเนี้ยแต่ใจเราก็รู้แหละว่ามันไม่ได้แต่พอไม่ได้ก็ผิดหวังใช่แต่อียอปเรารู้สึกว่าเป็นซอจุนมากกว่าน้องควอนฮยอนบินคือรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าแบบคุณที่เปลี่ยนทีมแน่เลยวะแต่ตอนที่บีเห็นรูปโปรโมทรูปแรกที่เขาปล่อยมาคือรูปนั้นน้องอินยอปไม่ค่อยได้จริงๆแล้วพอมาแต่งเซ็ตผมทรงเนี้ยคือแบบโหนี่มันตัวปัตเตอร์ออกแล้วโอ้ยแบบนี่บอกกับบีเลยว่าสงสัยพี่จะเปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมแล้วคือชอบผู้ชายหน้าแบบประมาณนี้มากเลยคือแบบมีความแบบเราชอบสายแบดเนาะบิ๊กก็บอกว่าบิ๊กยังไม่รู้เดี๋ยวขอไปดู
ขอไปดูในซีรีส์ก่อนดูหน้างาน พอเริ่มมาหนังก็คือเปิดมา EP แรกเลยก็คือนางเอกคือขี้เหร่สมใจมากๆเลยอะ ใช่ช่างทำได้เหมือนในการ์ตูนอะไรขนาดนี้ แล้วเรามานึกถึงถ้าจีซูมาแสดงคือมันแบบไม่ได้จริง คือเป็นงานยากของทีมช่างแต่งหน้าเลยนะเพราะว่าคือคนที่สวยอะอย่างมุนชื่ออะไรนะมุนกายองอะคือเขาแต่งให้สวยได้ ใช่แล้วก็แต่งให้เป็นแบบเนี้ยก็ยังดูแบบเขาเก่งอ่ะแต่เขามีความมันมีออร่าออกมานิดนึงนะตอนที่ถึงแม้จะแต่งขี้เหร่อะใช่แต่เราก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มันดีอะพูดถึงคือตอนที่น้องกันคิ้วแล้วอะหลายๆทีมันก็ยังดูสวยอยู่ในตอนที่ไม่แต่งหน้าใช่แต่ว่าพอเปิดตัวมาปุ๊บเราก็ได้เห็นนางเอกแล้วแหละแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้สึกอะไรมากใช่แต่เรารู้สึกอย่างเดียวก็คือสงสารมากว่ะโอ้โหแบบแม่งบทแม่งไอ้นี่มากเลยเนาะจริงใจมากเลยคือเอาจริงๆบทในซีรีส์อะเป็นอะไรที่ต่างจากในการ์ตูนประมาณนึงเลยเนาะในเว็บตูนอะใช่เรื่องของการบูลลี่อะคือเขาขยี้มากกว่าในการ์ตูนเยอะเลยแล้วมันดูโหดร้ายกว่ามากเลยเราเลยรู้สึกแบบคือเข้าใจเลยนะเอกความแบบอยากย้ายโรงเรียนอะแบบโดนบูลลี่จนอยากย้ายโรงเรียนอะนี่เคยโดนอะไรอย่างนี้ไหมไม่อะไม่เคยพี่ก็ไม่เคยแต่เคยโดนล้อแบบเรื่องแบบนู่นนี่เตี้ยพี่เคยโดนล้อเรื่องสิวเว้ยตอนนั้นแบบเป็นสิวแบบเยอะมากๆแล้วก็โดนแบบคือมันเป็นการเรียกแบบล้อเล่นกันนึกออกปะแบบอีสิวอะไรแต่มันฮาป่ะมันไม่ฮานะมันฮาสำหรับคนอื่นแต่ว่าสำหรับเรามันแบบมันก็ไม่ฮาพี่เคยโดนเรื่องแบบเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเตี้ยแล้วตอนนั้นมีขาใหญ่อยู่ครั้งหนึ่งซึ่งมันมาได้ยังไงวะงงมากตอนที่ย้ายโรงเรียนไปอะตอนนั้นอะคือแล้วก็แบบก็เราขาใหญ่แล้วตอนนั้นมันใหญ่กว่าเรื่องจริงๆเว้ยหรอเคยมีช่วงชีวิตขาใหญ่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าคนที่นั่นคือเขาขาเล็กกันแล้วกูคือเข้าไปแบบคือขาไม่ใหญ่อะแต่พวกมึงเนี่ยขาเล็กเกินไปก็เลยว่าอารมณ์แบบนั้นนะมันก็มีแต่ว่าเราไม่เคยโดนกันแกล้งหรืออะไรแบบขนาดนั้นนะเพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบสู้คนประมาณนึงเหมือนกันนะแต่พี่ถ้าโดนขนาดนั้นก็ไม่ถึงกับจะสู้คนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นนะว่าเราจะแบบฮึดขึ้นมาสู้ได้แค่ไหนเนี่ยเขาทำให้แบบนางเอกอะแบบจุกยองดูน่าสงสารมากเลยแบบคือด้วยความที่แบบเหมือนพยายามแบบยิ้มใช่ไหมคือเหมือนว่าแบบโดนแกล้งแล้วยิ้มแล้วแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปซื้อนู่นให้นี่แบบโอ้โหและยิ่งโดนอีพี่คนนั้นแบบโดนปฏิเสธรักอะคือแบบนี่มันอะไรกันเนี่ยคือแล้วเขาเหมือนกับเขาก็ใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงอะเนาะในเรื่องอะเพื่อที่เราจะได้เข้าใจในตัวของนางเอกอะเราเอาตัวเราไปอยู่ในจุดนั้นจริงๆนะว่าแบบโหถ้าเราโดนอย่างนี้แม่งเศร้ามากเลยอะสับปึ๊บพอนางเอกก็คือย้ายโรงเรียนอย่างไปเจอกับพระเอกก่อนใช่ไปเจอพระเอกก็คืออยู่ในซีนที่แบบยืนอยู่บนตึกเนาะแต่ว่าน้องบอกว่าน้องไม่ได้จะไปฆ่าตัวตายแต่สั่งลาแม่เรียบร้อยแล้วคือเอาจริงๆก็คือจะก็เหมือนน้องจะโดดนั่นแหละใช่ป่ะแบบแต่ว่ามันมีเหมือนจุดที่แบบไม่อะไรแบบเนี้ยก็คือไปเจอโปสเตอร์ของน้องเซยอนที่เป็นไอดอลที่ฆ่าตัวตายอันนี้คือเราสปอยเลยนะที่เราพูดมาใช่ค่ะขอโทษค่ะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะมีเนื้อหาที่เปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์เรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเจอสปอยนะคะก็กดข้ามไปก่อนแล้วก็ดูซีรีส์เสร็จแล้วมาดูกับเราก็ได้นะเดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ไปต้นคลิปแล้วว่าพูดตอนนี้มันไม่ทันแล้วเสร็จปุ๊บไปขึ้นไปตรงบนตึกสูงนั่นแหละแล้วก็แบบว่าคือเซยอนที่บอกว่าเป็นโปสเตอร์ขึ้นมาแล้วนางเอกก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเด็กเลยเขาเรียกตายตอนที่แบบอายุยังน้อยอยู่เลยนะคนลุกอีกพูดเองคนลุกเองแล้วนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเราก็ยังอายุน้อยอยู่นะแล้วเราจะมาอะไรอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยบอกน้องไม่ได้แบบฉันไม่ได้อยากตายอะไรอย่างเงี้ยก็ถอยกลับมาแล้วแหละแล้วก็นี้พระเอกก็คือเห็นอยู่ในจุดนั้นพอดีใช่ก็เลยวิ่งไปแบบหล่อๆเลยไปดึงมาล้มทับล้มทับก็คือการละเกดพี่กับพี่มือมันก็คือล้มกันเก่งมากเรื่องนี้ใช่เป็นซีนที่ฉากเจอไม่เหมือนกันเนาะกับในการ์ตูนฉากเจอในการ์ตูนคือเจอในร้านการ์ตูนใช่ใช่ใช่ก็คือเจอกันแล้วก็แย่งหนังสือการ์ตูนนั่นแหละแต่ฉากเนี้ยมันก็จะไปอยู่
ตอนที่หลังจากนี้ ใช่ แต่พี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยดี น่ารักกว่าเนาะมันดูโอเคกว่ามีแบบจุดที่เจอแบบนี้แล้วมัน จริงๆอ่ะ โอเค ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนชดเชยให้พระเอกด้วยอ่ะในการช่วยนางเอกได้ ใช่ แต่เขา ใช่ ไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนเขาได้อ่ะ อืม อันเนี้ยเรารู้สึกแบบเขาทำได้ดีอ่ะเขาผูกเรื่องได้ค่อนข้างโอเคนะคะ เสร็จปุ๊บก็เป็นฉากที่นางเอกแบบพระเอกได้ คิดว่าตอนเนี้ยพระเอกรักนางเอกยังแบบไม่ใช่รักปิงนางเอกยังเหมือนบิ๊กรู้สึกเหมือนแบบนางแอบทัดใจตรงที่นางเอกเหมือนตะโกนตอบตอนที่นั่งในแท็กซี่อ่ะ ใช่บอกว่าอะไรนะคนตายเขาไม่ได้อยากให้เราเศร้า อะไรประมาณนั้นแล้วเหมือน ที่เขาไปแล้วอะไร แล้วเหมือนพระเอกก็มีแบบจึ๊ก นิดนึงอะไรประมาณนั้นอ่ะ คิดว่านางเอกเป็นคนที่เข้าใจพระเอกตั้งแต่ตอนนั้นน่ะนางเอกก็เลยรู้สึกแบบว่าพระเอกก็เลยรู้สึกแบบรักแหละไม่ใช่การรักหรอกประทับใจประทับใจใช่แล้วก็มีการมาเจอกันอีกก็คือนางเอกย้ายบ้านใช่ย้ายบ้านแล้วก็เลยต้องย้ายโรงเรียนด้ เพ วย ราะว่าพ่อเอาเงินไปลงทุนจะบอกตรงๆว่าซีนที่ครอบครัวทะเลาะกันนี่เป็นอะไรที่แบบตัดออกไปเถอะถ้าผู้จัดได้ยินนะคะให้ทะเลาะกันสั้นกว่านี้หน่อยก็ได้นะใช่คุณแม่ตีคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไล่กันรอบบ้านเพื่ออะไรคือจริงๆอะมันก็เฮฮาแหละแต่ว่าตอนนั้นเรามันยาวไปหน่อยใช่เราที่อยากจะรอพระเอกนางเอกออกมามาเจอกันอีกอ่ะคือมันนานเกินไปแต่เขาก็ปูตัวละครแหละแต่แค่รู้สึกมันปูนานไปนิดนึงเสร็จปุ๊บก็เขาก็แนะนำหมดนะมีพ่อมีแม่มีพี่สาวแล้วก็มีน้องชายแล้วก็พระเอกก็ทำให้รู้ว่าพระเอกอยู่ในโซนที่นางเอกอ่ะบ้านใหม่ของนางเอกที่ย้ายไปก็คือไม่ได้ไกลกันมากในละแวกนั้นใช่แล้วก็พอนางเอกย้ายไปปุ๊บนางเอกก็ไปร้านการ์ตูนนั่นแหละแล้วก็ไปเจอกันอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นซีนที่เขาเจอในการ์ตูนรอบแรกเขายกมาใส่ในตรงนี้แล้วก็ล้มทับกันอีกรอบใช่ไหมล้มไหมล้มแต่เป็นบีก็ขาอ่อนนะเจอไม่ขาอ่อนบีก็ล้มอยู่นั่นแหละขับเลี้ยแต่ก็คืออารมณ์เหมือนว่าเอาเราไปเปิดทีทำหนึ่งนะทุกคนไม่เราก็คิดว่าเหมือนแบบพระเอกกับนางเอกอะเหมือนอารมณ์แบบเป็นคอเดียวกันอะชอบแนวแบบการ์ตูนสยองขวัญเหมือนกันอะไรอย่างงี้คุยกันถูกคองั้นเถอะแล้วพระเอกก็เหมือนจะสบายใจที่คุยกับนางเอกใช่ดูได้เป็นตัวของตัวเองมากเลยเวลาอยู่กับนางเอกอะพระเอกก็คือไม่คุยกับใครตามสไตล์แบบพระเอกการ์ตูนแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้นคือเพอร์เฟกต์อะฉันดีกับแค่นางเอกคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือหล่อรวยขึมมีจริงๆไหมว่าคนแบบเนี้ยจะมีหรอไม่มีหรอกไม่มีพอมาฉากที่เขาเจอกันเสร็จเขาก็ไปเจอกันโรงเรียนเขาไปเจอกันโรงเรียนก่อนดิเจอโรงเรียนก่อนใช่ไหมแล้วถึงค่อยมาเจอใช่เพราะว่านางเอกตกใจไงว่าแบบผู้ชายที่โรงเรียนแต่นางเอกก็คือเราตอนเจอพระเอกอะที่บอกว่าหล่อจังใช่ไม่ปิดบังความรู้สึกคือเรามากเลยคือแบบโคตรหล่อเลยผู้ชายคนนี้เอาบีความรู้สึกบีว่าบทนางเอกเนี้ยมันเป็นบทที่แต่ผู้หญิงทั่วไปผู้หญิงทั่วไปคือมีความคิดแบบเนี้ยแบบในใจกูคิดแบบเนี้ยแล้วเป็นผู้หญิงทั่วไปอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากให้ใครเจอตอนไม่แต่งหน้าใช่แล้วเราข้ามไปได้ไงว่านางเอกอะพัฒนาตัวเองใช่คือนางเอกอะเหมือนกับพอเรียนรู้ว่าตัวเองอะโดนล้อเพราะความขี้เหร่ก็เลยไปเหมือนกับว่าเรียนการแต่งหน้าจาก YouTube อะไรต่างๆแล้วแต่งผิดพลาดก็มีใช่ต้องแต่งผิดพลาดก็มีในชีวิตเราก็เคยเป็นมาก่อนใช่จะขึ้นรูปไหมไม่ต้องเนาะแล้วคือรูปนี้ต้องไปเซฟตั้งแต่สมัยไฮไฟก็คือคัดสดไปแล้วเสร็จปุ๊บพอนางเอกเริ่มแต่งตัวสวยเนี่ยก็คือไปโรงเรียนใหม่ก็คือเป็นชีวิตใหม่เลยจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่น่าดีใจแต่มันปนความน่าเศร้านิดนึงใช่เพราะคนเรามันก็ดูกันแค่ที่ภายนอกจริงๆนั่นแหละคือนางเอกกลายเป็นที่ยอมรับแบบมีเพื่อนๆนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละแล้วเมื่อแต่มองพอนางเอกไปก็ได้มีเพื่อนเข้ามาทำความรู้จักแล้วคือเป็นซีนหนึ่งที่เราซึ้งมากเลยก็คือเพื่อนที่เข้ามา2 คนน้องไม่น้องผมสั้นเราจำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันกับน้องน่ารักมากกับน้องที่มีแฟนที่นางจะอยู่กับแฟนกับน้องซูจินก็คือมาเป็นเพื่อนของนางเอกแล้วก็พาไปทำนู่นทำนี่แล้วเรารู้สึกนางเอกดูมีความสุขใช่แบบก็คนอารมณ์เหมือนคนไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนนะเนาะแบบคือได้รูปปุ๊บเอาไปใส่ในกรอบอันนั้นแม่คือแบบน้ำตาคลอแบบฉันได้เข้ากลุ่มไล่ครั้งแรกมันมีซีนแต่ละซีนที่แบบทำให้เราแบบโอ้แบบเรารู้สึกไปกับเรารู้สึกสนิทกับนางเอกแล้วว่าตอนนี้คือเขาทำให้เรารู้สึกสนิทกับนางเอกง่ายคือเรายังไม่ได้บอกเลยว่าแบบเรารู้สึกแบบ
ชอบนางเอกไปแล้วตอนเนี้ยจากที่แบบ ใช่ ชอบมากเลยด้วยนะ จนแบบต้องไปตามหา ไอ จ จี ริงๆอ่ะแล้วก็ต้องตามไป follow อ่ะด้วยความที่แบบทำไมเขาแสดงได้มีเสน่ห์ ใช่ ขนาดนี้อ่ะน่ารั น้ำ ก เสียงก็ดูแบบน่ารักอะน่าฟังมากเลยอะเสียงน่าฟังมาก คือถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเป็นบทคนอื่นนะเราคิดว่ามันจะดูเป็นแอบแบลเกินไป ใช่ แต่พอคนเนี้ยแสดงปุ๊บมันพอดีอ่ะ ใช่ เลยไม่แปลกใจว่าทำไมน้องคนเนี้ยเขาถึงได้บทนี้นะ ใช่ ก็เหมาะสมจริงๆ คือถ้าเราให้เป็นคนอื่นตอนนี้เราก็ไม่ยอม ใช่เนี่ยแหละเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้เนี่ยแหละ เราก็ไม่ยอมแล้วจริงๆ แล้วก็มาพูดถึงวางอินยอบ ก็มาออก EP 2 ใช่ ก็คือตอนแรกว่าจะดู EP เดียวแล้ว ไม่ออกสักที จนต้องไปกดดูอีกตอนคือเราดูย้อนหลังนะคะ เราดูย้อนหลังพอไปดูแล้วก็น้องก็ออกมา ก็คือ เท่ไม่ไหวขี่รถมอไซค์มานี่ก็เป็นซีนที่ไม่เหมือนในการ์ตูนเหมือนกัน ใช่เพราะว่าน้องคือแบบโอ้โหมันคือเบ้าหน้าดีมาก เนี่ยคือคนเท่เนี่ยคนเท่เป็นแบบเนี้ย คือน้องเขาไม่ได้หลอกแบบแมส ไม่ใช่แบบว่าตาจมูกปากไม่ได้แบบดูแบบเป็นสมส่วนอะไรขนาดนั้นนะแต่แบบดูเท่ดูแบบหน้ามองโคตรหน้ามองเลยอะ อึนอูอ่ะคือคนหล่อแบบแมส ใช่ แต่ว่าอียอแบบเป็นคนหล่อแบบยูนิคเขาเรียกว่าอะไรมีความเก๋อะหน้าแบบตาเฉียวๆคือหน้าตาแบบเนี้ยคือแสดงบทอื่นไม่ได้แล้วนอกจากบทแบบนี้จริงๆอะเรารู้สึกว่าโอ้โห ต้องบอกเลยตอนเนี้ยคือที่เราคุยกันทุกวันนี้เรื่องนี้นะก็คือเราเลือกไม่ได้นะคะ ว่าเราจะอยู่ทีมไหน แล้วกลับกลายเป็นว่าเราอะชอบซีรีส์เรื่องเนี้ย มากกว่าในการ์ตูนไปแล้ว คือเนื้อเรื่องดีมากเลยอะคือเขาทำให้มันไม่น่าเบื่อด้วย ใช่ แล้วมันก็ไม่เหมือน หรือเป็นเพราะเราไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วย ไม่เกี่ยวไม่สิ คือไม่ตัวละครของแต่ละคนอ่ะมันดูมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะคืออึนอูสามารถแสดงมาเป็นซูโฮแบบโดยที่มันไม่น่าเบื่อจริงๆอ่ะซูโฮในการ์ตูนนะแอบมีความติงนองนอยอยู่นิดนึงเนาะแล้วก็รู้สึก แล้ว ว่า ก็ แบบ หายเดี๋ยวหายกูงงมากเลยค่าตัวแพงเหรอที่ตามในคอมเมนต์น่ะตลกเนาะ ใช่ เราชอบแล้วไปไล่อ่านคอมเมนต์ก็มันหายไปเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบจม ใช่จม แล้วบทเอาจริงๆบทในซีรีส์ถ้าไม่ได้อึนอูอ่ะ จมเหมือนกัน ใช่แต่ อึนอูแสดงได้ดูมีเสน่ห์เนาะแบบ นิสัยแปลกที่ มันจริงๆนะบิดรู้สึกเลยว่าแบบซูโฮเป็นคนนิสัยแปลกคนหนึ่งที่ออกมาบทที่เขาให้อ่ะคือคนนิสัยแปลกนะเว้ยที่แบบบุคลิกเป็นแบบนี้ทำแสดงออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันก็ทำอีกแบบหนึ่งได้นั่นแหละงงแบบมันมีความเท่แล้วก็แบบตลกความโก๊ะความโก๊ะนะโมอะไรไปทั่วแล้วเราแบบตลกดีแล้วโซจุนก็คือมีเสน่ห์กว่าในการ์ตูนเพราะว่าเขาดูเป็นคนมากกว่าเขาไม่ได้ดูเป็นการ์ตูนขนาดนั้นน่ะเราชอบตรงที่เขาจากการที่เขามันเป็นการ์ตูนแล้วมาทำเป็นซีรีส์แล้วทำให้เขาเหมือนคนใช่มากกว่าไม่ได้ดูเป็นการที่ก๊อปตัวละครของการ์ตูนมากเกินไปอ่ะเพราะเขาเจอมาอยู่เรื่องนึงใช่แล้วเรารู้สึกแบบโอ้ยถ้ามาทำเป็นซีรีส์ก็ช่วยทำเป็นคนหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ขอแต่ทีนี้พออีกตัวละครหนึ่งที่เขาเปลี่ยนมากๆเลยคือซูจินใช่แล้วคนนี้เราก็ชอบนะเราชอบมาจากโฮเทลเดลูน่าคือตอนนี้เรายังเดาไม่ออกไม่รู้ว่าจะไปในทางร้ายสุดไหมหรือว่าก็แค่ซอฟต์ก็แค่คนหนึ่งที่ชอบผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกันเท่านั้นเองใช่เพราะว่าแต่ตอนแรกๆเหมือนน้องจะแบบไม่น้องจะเฉยๆก็คือเป็นเพื่อนกันที่รู้สึกดีต่อกันเพราะว่าโตมาด้วยกันใช่แต่ว่าพอแบบท้ายๆน้องเริ่มแบบมีความรู้สึกกับซูโฮมากขึ้นเนาะเลยไม่รู้ว่าการที่แบบชอบผู้ชายคนหนึ่งมันจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมันแบบคือทำอะไรบ้างอันเนี้ยไม่รู้เลยอ่ะเพราะตอนเนี้ยการที่ผู้ชาย2 คนชอบผู้หญิงคนเดียวเนี่ยมันฮึดมากแล้วนะคือตอนที่เราดูนะคะมันถึง EP 8เนาะแต่ตอนนี้เราของซีรีส์น่าจะประมาณนั้นเราจะแรปอัพทั้งหมดเอามาคุยกันเนาะเราจะไม่ได้ไล่ทำลายขนาดนั้นเพราะอาจจะไม่ได้จำแบบคือเรื่องนี้เป็นอะไรที่เราพูดกันเนาะว่าแบบมันมีซีนแบบทำให้เราแบบใจมันแบบใจมัน
มันวิ บอก ว ไม่ถูกอะมันบีบมันยังไงมันเป็นอาการมันไม่ใช่แค่เรื่องมโนนะมันรู้สึกข้างในจริงๆอะมันแบบเอ้ย มันแปลกอ่ะ เอ คือ อ พี่ไม่เคยดูซีรีส์แล้วพี่รู้สึกแบบเนี้ย แบบนี้ใช่ไหมวีน่ะเคยอยู่แต่หมายถึงว่าแบบเรื่องนี้มันมาก พี่เคยในบัมไพร์ไดอารี่ มันแต่มีอยู่ไม่กี่ฉากเลย เออ ที่รู้สึกอ่ะแต่เรื่องเนี้ยมันแบบ มันบ่อยมากเลยเนาะมันแบบ มันบ่อยคือเอาง่ายๆคือแค่พระเอกทำอะไรให้นางเอกแบบการเข้าไปใกล้ๆหรือการอะไรเงี้ยคือเขาเทคไทม์แบบนานแล้วทำให้เรารู้สึก ไอฉากนั้นอะฉาก คน ที่ รู้อะ ที่ซูโฮเอามือไอเนี้ยกันหนังสือให้อะนั่นบีก็แบบเฮ้ยมันเท่เลยว่ะ เสียงอะไรเสียงต้องกระสอบแล้วนะ มันรู้สึกยังไงไม่รู้อะคือมันพอดูแล้วมันมีการเต้นของหัวใจที่มันผิดจังหวะจริงๆอะเป็นปะ เต้นไม่คือเรารู้สึกแบบมันจี๊ดคือมันหวิวเขาเรียกว่าใจหวิวแหละ คือพี่พยายามนึกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันกำลังมีความรักเหรอเข้าใจไหมเรากำลังมีความรักกับ ผีเสื้อบินในท้อง มีผีเสื้อบินในท้องเหรอคือเรารู้สึกแล้วเราก็รู้สึกแบบแปลบไปถึงตรงเนี้ย มีล่ะไอเรื่องเนี้ยไอฉากแรกที่บินรู้สึกพี่บอลเป็นตอนไหน ลงอาหาร ฉากโรงอาหารแล้วตอนที่แบบบินแบบเฮ้ยมันกำลังแบบเขากำลังจะทำอะไรกันวะแบบ เป็นซีนที่พี่ชอบที่สุดด้วย เหมือนกัน ตอนนี้เลย ใช่ นะ ใช่ ทุกคน นึกออกไหมคะ ไป ซีน หาดูถ้าใครยังไม่ได้ดูจริงๆนะ คือมันแบบ ดีจริง ตอนที่แบบที่นางเอกเดินไปนั่งแล้วใช่ไหม ๆไปนั่งแล้ว แล้วก็ซอจุนมองไปที่ซูโฮว่าซูโฮกำลังมอง ใช่ คือตอนนั้นน่ะซอจุนรู้แล้วว่าพระเอกอ่ะ ชอบ ชอบนางเอกแน่นอน เออ แล้วก็คือตั้งใจจะเข้าไปกวนประสาท ใช่คือตอนนั้นบิ๊กคิดว่าซอจุนอะยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับนางเอกหรอก แค่รู้สึกว่าเด็กคนนี้ทำไมมันมาอยู่ในชีวิตฉันตลอดเลย ใช่แบบ หมวกกันน็อกฉันก็อยู่กับเธอ เอออ อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบว่ากวนๆกับตัวเขาตลอดอะไรเงี้ยแค่นั้น แต่พอรู้สึกว่าซูโฮไปชอบผู้หญิงเนี่ยแค่ก็อยากจะเข้าไปกวนประสาทซูโฮ ใช่ใช่ แล้วก็ไปปักจานข้าวพระเอกก่อน อะไรเนี่ยเขาจะต่อยกันไหมเขาจะทำอะไรแบบไอ้คือคิดล่วงหน้าแบบแล้วมันก็แบบแบบเป็นแบบ ตื่นเต้นอะเหมือนอยู่ในเหตุการณ์อะเหมือนเราอะเป็นเพื่อนนางเอกจริงๆที่ ใช่แบบที่แบบ แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนางเอก เอ นะ อที่แบบว่าอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นแบบเฮ้ยเขา กูจุกลองใจมึงจะทำยังไงตอนเนี้ย พอปัดเสร็จแล้วอ้าวเดินไปนั่งจ้าไปนั่งข้าง ลา เขา กเก้าอี้มานั่ง เราบิ๊กเข้าใจนางเอกแต่ที่แบบอะไรอะแบบเพ มันได้ ราะหมวกกันน็อกก่อน ถูกไหมอะ แบบเพราะหมวกกันน็อกก่อน เออ คือมันแบบนั้นจริงๆเว้ยแล้วก็แบบ ฉันจะมากินข้าวกับเธอ อืม แล้วก็หลิวตายไปทางซ้ายเข้าไม่ใช่ใจแบบตกไปประตุ่มเลยว่าทำไมเขาทำขนาดนี้กับเราอะ เจ็บมากเลยมันดุกตักอะไรไม่ได้กูเกิดอะไรขึ้น เราอะตื่นเต้นแทนนางเอกที่มีผู้ชายคนเนี้ยมันนั่งข้างๆด้วยแล้วเราก็เจ็บแทนพระเอกที่ว่าเอกเห็นนะ ใช่ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบปั่นป่วนมากจริงๆอะ ซีนนั้นแม่งแบบนี่จริง จี้ ๆ ใจมากแล้วก็เราก็จะมาแล้วหลังจากนั้นอะก็รู้สึกว่าซอจุนก็จะเริ่ม เข้ามาเกาะแกะ เกาะแกะนางเอกมากขึ้น โดยที่พระเอกอะซูโฮอะก็ตีตัวออกห่างจากนางเอกด้วยความที่ซอจุนอะไป แบบอารมณ์เหมือนขู่ไว้อะเนาะว่าแบบจะพูดถึงเรื่องน้องเซยอนเหรอ ใช่ ว่าแบบว่าแบบเนี่ยรู้เปล่าว่าฆ่าเพื่อนอะไรเงี้ยมันดูแบบ ฉันก็ไม่อยากให้ผู้หญิงที่ฉันชอบแบบมารู้หรอกอะไรแบบเนี้ย ใช่ ก็เลยแบบตีตัวออกห่างแล้วก็เหมือนกับจะเป็นการซอจุนด้วยแหละว่าอย่าไปยุ่งกับนางเอก ใช่เพราะไม่อยากให้นางเอกมาเป็นเครื่องมือในการแบบ แก้แค้นของเพื่อนอะไรอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าก็ยิ่งทำแบบนั้นก็จะยิ่งทำให้ซอจุนมีเวลา ได้มีเวลาอยู่กับนางเอกมากขึ้น ก็สนิทกันมากขึ้นแล้วซอจุนไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือตอนโอเคโยกิ it's the true yeah โอเคโยกิ Is that true? Yes. Okie dokie yo. Is that true? Yes. Okie dokie yo. ตลกขำมาก ตอนแรกที่บีเห็นภาพก่อนใจนี่มันคือแบบอุ้ยนี่ต้องซีนเท่แน่ๆเลย ถอดเสื้อ ถอดเสื้อแล้วเห็นเป็นซิกแพคโอ้โหฉากนี้กูต้องไม่ไหวแน่ๆเลย ไม่ไหวจริงๆขำไม่ไหวอะแต่น่ารักอะแสดงมาได้ธรรมชาติมากเลยอะ คือคนเราอยู่บ้านเป็นอย่างนี้ ใช่แบบว่าอาจจะไม่ได้เอาน้ำราดหัว ลาดเพื่ออะไรก่อน เซ็กซี่มากเอาน้ำราดหัวเลย ขำอ่ะแล้วเราแบบพอซีนนั้นน่ะแล้วทำให้เขารู้สึกเขินนางเอกนะ ใช่ เกิดอะไร แต่ ขึ้น แอบรู้สึกว่าเหมือนนางแบบตอนทีนึงแล้วเหมือนที่ตอนที่
น้อง นางเอกไปช่วย ไปช่วยน้องสาวชื่ออะไรนะน้องชื่อ อะไร ที่โกอุน โกอุน ใช่ที่ไปช่วยโกอุนไว้แล้วเหมือนนั้นก็แบบว่าแบบ มาช่วยน้อง มาช่วยน้องก็อาจจะรู้สึกประทับใจเหมือนกัน คือในเรื่องเนี้ยเหมือนไม่ได้ทำให้แบบว่าเฮ้ยชอบเลยรักเลยแต่เหมือนแบบทำให้ประทับใจแล้วก็แบบค่อยๆชอบอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆพัฒนาความรู้สึกความสัมพันธ์ของตัวละครไปเรื่อยๆซึ่งทำดี ใช่ มันไม่ได้ ใช่ อยู่เอะอะแบบมัน มันไม่ได้ใช่มันไม่ได้ไปเลยเรื่อง เหมือนเรื่องที่เราดูแล้วเราก็บ่น แต่เราก็ดูเพราะเราดูพระเอก ใช่ ทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะมาเฉลยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเนาะเราพูดถึงเรื่องนี้อยู่เราอยากจะโฟกัสเรื่องนี้ก่อนนั่นแหละแล้วพอจากนั้นน่ะนายเอกคือที่ไปทำให้งง ไอ้นั่นแหละ ไปรอที่โรงเรียนเพราะ ใช่แต่รู้สึกว่าให้ความรู้สึกนั้นจริงว่าซอจุนรู้สึกแบบเคิร์มจริงๆนะรู้สึกนะแบบ ก็แสดงดีมาก ใช่สายตาที่มองแบบนางเอกแล้วแบบมันเคิร์มอ่ะ คือมันคืออยู่ดีๆก็ตกหลุมรักตอนนั้นน่ะเหมือนรู้สึกตัวว่าโห ใช่ว่ะ ว่า ใช่ มันคือความมันได้ความรู้สึกนั้นจริงๆเนาะทั้งน้ำตาคอแล้วมือสั่นนี่ได้สังเกตปะแล้วกดมือถือแล้วมือนางสั่นแล้วแบบนี่แสดงดีเก็บรายละเอียด เพราะ ดี เอาจริง มา นะ ก นางก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะถ้าพูดถึงตอนที่วิ่งไล่ไอ้ตอนนั้นอะตอนที่หนีไอ้แก๊งนักเรียนเลวอะนั่นน่ะ ทั้งในตอนคาราโอเกะอะไร ใช่ อะไร คือ อ แบบ ย่างเงี้ยมัน มัน ก็ ค่อยๆพัฒนาจริงๆอะ ใช่ แล้วพอหลังจากนั้นน่ะก็คือมันก็เป็นซีนนี้แหละที่กว่าพระเอกจะมาเข้าใจนางเอกจะมาเข้าใจพระเอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนที่นางเอกมารู้แล้วว่าพระเอกเนี่ย เสียใจเรื่องเซยอนที่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเซยอนได้ ใช่ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าไม่ช่วยไม่ได้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงในเรื่องตรงเนี้ยเรายังไม่รู้ใช่เพราะคิดว่าอาจจะไม่ได้เหมือนในการ์ตูน 100% นะเนาะใช่เพราะปมของเซยอนก็ไม่เหมือนในการ์ตูนใช่แต่บีชอบปมไหนมากกว่ากันในการ์ตูนหรือว่าในซีรีส์ปมในการ์ตูนเหมือนว่าตัวน้องโดนแกล้งเองถูก โด ปะ นโซเชียลบูลลี่บีว่าอันนั้นดูไอ้นี่กว่าดูเป็นเหตุเป็นผลมากก ดู ว่า โหดร้าย อั ใช่ น ไหม นี้ใช่ อันนี้คือเป็นการที่น้องถูกปล่อยข่าวลือ ว่า ไป กลั่นแกล้ง ไปกลั่นแกล้งคนอื่น แล้วก็ทำให้โดนไล่ออกจากค่ายแล้วก็คือซูโฮก็คือเป็นลูกเจ้าของค่ายนั่นเองใช่แล้วคือน้องก็พยายามที่จะอธิบายให้ซูโฮแต่ซูโฮไม่ได้รับสายแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหลังจากนั้นอะไรยังไงคือซูโฮเองก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้บอกใครว่าใช่ไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกไม่ได้บอกเรานั่นแหละเราก็เลยแต่สำหรับพี่อ่ะพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ชอบปมในการ์ตูนมากกว่าเพราะมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้คนคนหนึ่งอ่ะตัดสินใจแบบนั้นแต่พี่รู้สึกว่ามันอาจจะรุนแรงไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนโดนสังคมโซเชียลบูลลี่เยอะมากแล้วก็กลายเป็นว่าคือจริงๆแล้วเรื่องมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟไงเรื่องเนี้ยเนาะคือการที่เขาจะเอามาทำเป็นซีรีส์อ่ะมันต้องผ่านพี่ว่าอาจจะรุนแรงไปอาจจะเป็นไปได้แต่ไอเรื่องในซีรีส์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงกับไอดอลในเกาหลีนะที่มีการปล่อยข่าวลือต่างๆแล้วคือเขาก็แบบค่ายไม่เอาอะไรเงี้ยค่ายไม่เซฟใช่ก็กลายเป็นว่าเนี่ยก็คือเขาก็จะตีแผ่ในสองมุมเหมือนกันอันนี้เราก็ชอบอยู่เหมือนกันแหละจะปุ๊บพอนางเอกเข้าใจปุ๊บก็กลายเป็นว่ามาดีกันอีกอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นซุงโฮก็คือแบบก็ยังดูห่างๆกันเนาะใช่ดูแบบที่แบบไม่รู้จะทำยังไงหรืออะไรคือจริงๆถ้าไม่มีซอจูนพระเอกก็จะไม่เดินหน้าเลยใช่ไหมใช่แล้วพอแต่ซอจูนเป็นคนที่แบบลุกหนักเบอร์เลยใช่แต่พูดถึงซีนนั้นอะซีนตอนที่พระเอกกับนางเอกยังงอนกันอยู่ซีนเสื้อเกี่ยวอะไม่ไหวจริงๆค่ะคือเอาง่ายๆว่าเรื่องนี้นางเอกทำมาถูกแกงมากเลยนะรู้ว่าแบบทำให้เรารู้สึกอายอะรู้สึกอายอะแบบซีนตลกของนางเอกคือเยอะไม่ไหวอะทำไมล่ะเจ็บคือแบบอย่าทำแบบนี้เลยคืออายแทนอายที่จะดูแล้วบางทีอะมีซีนนั้นซีนซาวน่าไม่ไหวการกระโดดม้วนตัวไม่ได้ม้วนหน้าหนีซอจุนแล้วก็ไปแกล้งนอนตายอาจุมมาไม่ได้แล้วก็มาอีกซีนที่โดนแกล้งในลิฟต์ปวดฉี่ในลิฟต์เดี๋ยวมันดีเองซีนปวดฉี่ในลิฟต์ไม่ไหวจริงๆอะแล้วยิ่งการที่แบบพระเอกยิ่งส่งซูโฮส่งแก้วมาให้จะให้ฉี่ในนั้นเหรอแบบนี้มันคือความจริงที่จะเกิดขึ้นใช่มันดูเป็นไปได้ทั้งหมดเลยอะแล้วก็อีกอันนึงล่าสุดคือปีนต้นไม้มันควรให้นางเอกทำหมอถามหน่อย
ขำแบบขำจนแบบ ออกมาเลยนะบอกว่า คือนางเอกอ่ะปีนต้นไม้หนีซอจุน แต่ตอนนั้นพี่ตื่นเต้นมากเลยจริงแบบจะมีใครเจอไหมจะอะไรยังไงไหม เออ แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมคือลุ้นอะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เหมือนในการ์ตูนแล้วเราจะเริ่มคาดหวังไม่ได้แล้ว อืม จะเริ่ม ใช่ คาดการณ์ไม่ได้แล้วมันจะเกิด แบบ อะไรขึ้น เขาจะจับได้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วในที่สุดพระเอกกับนางเอกก็คือมีจูบแรกแหละ ใช่ก็คือ ตอน ที่จบ ที่เราดู ใช่ ใช่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเขาทำดีอ่ะเราจำไม่ได้ว่าซูโฮกับนางเอกได้จูบกัน จู ไห บ ม ได้จูบนะ แต่จำไม่ได้ว่าจูบแรกตอนไหน น่าจะเป็นตอนช่วงที่แบบใกล้จะได้ไปไอ้นี่แล้ว ไป อะ ต่างประเทศ เอ เหรอ อ จำไม่ได้หรือไม่ได้จูบ ได้จูบแต่จำไม่ได้ว่าเป็นช็อตไหนเหมือนกันใครนึกออกหรือใครดูแล้วก็ เพราะว่าเราอ่านมานานแล้วไง ใช่ แล้วมัน ใช่ เป็นมานานมากแล้ว มันผ่านมานานแล้ว นั่นแหละ ทีนี้ก็มีอะไรอีกไหม สิต่อยกัน ต่อยซัดกันนัวเลยอะ เป็นวันที่ตลกจกตามากเลยค่ะ ต่อยกันกลางทุ่งหญ้าแบบ เนี่ยซีนสวยมาก ใช่ เป็นแบบว่า นี่ นี่ มันควรเป็นซีนของแบบพระเอกนางเอกออกว่าซีนตรงทุ่งหญ้าแบบนั้นอะ ใช่ แล้วคือซีน EP 8เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นซีนที่ เจ็บใจไอ้นี่แล้วใช่ไหม ใจแป๊บบ่ย ตอน มาก ตอนที่ซูโฮขึ้นไปเห็นบนรถที่แบบโอ้โห แล้ว ที่ หน้า ไหน ห ซบ น้า อยู่ ซูจุนตอนนั้นคือแบบเอา เอ เรื่อง อ มาก เอ เลย อ อะคือไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนทำหน้าโกงแล้วมันดูมีเสน่ห์ขนาดเนี้ย ใช่ โคตรเท่เลยอะ เป็นคนทำหน้าเลวได้ดูแบบ แล้ว ดูอยาก ไม่โร เข้า ธ หามากเลยไม่โกรธเลย อืม ก็อยากจะโกรธแทนซูโฮคือสงสารซูโฮมากแต่เรา เออ ณจุดนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเขาก็อยากได้นางเอกมากเลยอะ ใช่ ตอนนั้นน่ะ พี่เข้าใจที่แบบเหมือนนางก็คิดว่าทำไมอะมาที่หลังเราแบบชอบไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันเป็นคำที่ใช่ แว มาก่อนแล้วยังไงอ่ะก็ อืม ก็อยู่ก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือของแบบนี้มันจะมาก่อนหลัง แล้ว ไม่ ซีน ได้ นั้นอีกซีนที่เราใจเจ็บอีกตอนนึงตอนที่ที่นางเอกบอก ยังไม่ทันพูดเลยที่นางเอกกำลังบอกซอจุนว่าฉันชอบซูโฮอ่ะ คือแบบนางห้ามแล้วคือนางรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าจะพูดอะไร ใช่ ว่ามาร้องไห้เพราะอะไร อืม เออแล้วเราแบบ แบบอย่าพูดนะแบบ อย่างคุณอีนั่นก็ไม่ฟัง ไม่ เลย ฟังแล้วฉันชอบซูโฮ ฉันชอบซูโฮแล้วทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ เออ แล้วคือตอนนั้นซอจุนเจ็บมากแล้วคือเจ็บทั้งสามคนนะ ใช่ จุดนั้นน่ะ เพราะซูโฮก็ซึ่งยืนดูอยู่ตรงนั้น ใช่ ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะตรง ใช่ นั้น เห็นแค่ว่าแบบร้องไห้กันปลอบกันแต่ว่า เออ ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ซูโฮก็ไม่ได้ยอมแพ้เลยเพราะหลังจากซีนนั้นก็คือไปจูบเลย ใช่ นั่นก็คือการสู้ที่แท้จริงจริงๆ แต่เหมือนนางจะเห็นด้วยแหละมั้งว่าเหมือนนางเอกแบบเหมือน แบบ ผักเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพ้นจากซอจุนไปตรงนั้นอ่ะก็คือเหมือนไม่ได้ เหมือนก็ยังร้องไห้อยู่ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่านางเอกร้องไห้เพราะอะไรเพราะว่ายังไปตามถามอยู่เลยว่าแบบ ใช่ ชอบเขามากก่อนทำไมถึงร้องไห้ ใช่ แต่ดีนะเรื่องเนี้ยเขาเคลียร์กันค่อนข้างไว ใช่ไม่ดูแบบยืด ดู เยื้อ เหมือนละครไทย ใช่ คือส่วนอย่างนั้นน่ะคือมันไม่ได้มีเรื่องบังเอิญเยอะอ่ะ ใช่ บางทีที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องโผล่มานะก็ ไม่มี นะก็ไม่โผล่ ใช่ ก็โอเคนะแบบ มันดูมีความเป็นไปได้เป็นไปได้จริงอย่างที่บอก คือพระเอกก็ไม่ได้ต้องอยู่ทุกที่แม้ เออ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ นั่นแหละพอมันเป็นฉากนั้นนะคิดว่ายังไงต่อไป หมายถึงว่ามัน มัน ไป จะ แนว ต่อไปในทางไหนยาก ไม่ เนาะ ไม่รู้เลยอ่ะ คือ คือไม่รู้ เรื่องเองนะเนี่ย ใช่เพราะอย่างในการ์ตูนจะพูดได้ไหมเนี่ยอย่างในการ์ตูนคือนางเอกได้คบกับซอจุนนะเป็นระยะเวลานานประมาณนึงเลยอ่ะ ใช่ ซึ่งไม่รู้ว่าในซีรีส์เขาจะยังไงคือในเนี้ยมันจะทำเหมือนกับเหลื่อมล้ำนิดนึงเพราะว่าในการ์ตูนเขาเคลียร์กันเร็วกว่านี้พระเอกกับซอจุนแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน ใช่ แต่กลายเป็นว่าซูโฮต้องไปต่างประเทศซะงั้นก็คือหายแบบว่าหายไปเลย มันยืดเยื้อเพราะพูดตรงๆแล้วในการ์ตูนมันยืดเยื้อ ใช่ มากเลย เพราะอันเนี้ยพอมันกระชับลงแต่เขากลายเป็นว่าถางเรื่องของพระเอกกับซอจุนไม่เคลียร์กันสักทีตอนนี้ ใช่ แล้วมันก็กลายเป็นวุ่นวายเรื่องของรักสามเศร้า พอเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็เดาไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าซีรีส์จะยอมให้ซอจุนเป็นไอดอลจริงๆไหมไปเพราะว่าจริงๆแล้วในเนื้อเรื่องการ์ตูนซอจุนมีเหตุผลที่เขาต้องเป็นไอดอลด้วยซ้ำ ใช่ เพราะว่าต้องเอาเงินมารักษาแม่ต่างๆ แต่อันนี้นางไม่ได้ดูจนไม่ได้ดูเลยมีมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ดูจะแพงด้วย คือไม่ได้ดูจนขนาดแล้วแม่ไม่ได้ดูป่วยขนาดนั้น ใช่ก็เหมือนคนที่รักษาหายแล้ว ใช่ แต่ว่านางก็บอกอยู่นะว่าแบบไม่ชอบเห็นคนป่วยเลยตอนที่นางเอกไม่สบายใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คาดเดาไม่ได้ก็เลยคือซูจินเราไม่แน่ใจว่าซูจินจะไปในทิศทางไหน แล้วคือจะอาจเห็นบางคนเขาก็เดากันนะว่าอาจจะได้คบกับซอจุนอาจจะได้คู่กับซอจุนหรือเปล่า แต่มันดูไม่มีที่มาที่ไปเกินไปปะมันจะมาบีบแบบในช่วงเวลานั้นมันเขายังไม่ได้ชอบกันเลย กลัวจะได้คบกับซูโฮแล้วจะจบแบบ
ไม่เหมือนในการ์ตูน โอ้ อันนั้นก็โหดมากเลย มัน ก็โหดกับเรือพี่มากเลย ตกลงเลือกเรือแล้วเหรอ ไม่เรือในการ์ตูน เรือในการ์ตูน แต่คือก็ยังมีความรู้สึกอยู่ แต่ตอนเนี้ยคือก็รู้สึกรักทั้ง3 คนมากเลยอะ ใช่ 3เลยนะเพราะว่าก็รักนางเอกมากๆด้วย ใช่ หมืกั เอ็นดูนางเอกมากเลยอ่ะ คือที่เป็นผู้หญิงยังแบบ น้องที่หลงเลยอ่ะ ยังเคิร์มกับนางเอกเลยอะทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ ก็ ก็ อันนี้มันเป็นช่วงของพาร์ทแรกนะคะ ก็คือ6 EP แรกที่เรามาคุยกัน8 EP แรกที่เรามาคุยกัน ใช่แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าได้ดูจบแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมาแบบเมาส์มอยกันอีกทีนึงจริงๆคลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่การรีวิวหรอกเป็นการเมาส์มอยแหละเพราะว่าเราก็อยาก คนไม่ไหวอ่ะอยากระบายอ่ะ ใช่ คือแบบมันไม่ไหวจริงๆเราก็อยากจะให้คนที่แบบ ยังไม่ได้ดูด้วยใช่ยังไม่ได้ดูนะคะได้ไปดูแต่มันเล่าฟังขนาดนี้ จบแล้วแหละ ก็น่าจะเป็นคนที่ดูแล้วแหละเอาจริงๆอะนะ ใช่เอาเหมือนเอาว่าเรามาชวนวีดไปด้วยกันละกันแต่ก็คือ2 คนนี้หล่อแบบแล้วมันคนละสไตล์อย่างที่เราบอกนะฉากที่ตอนที่เนี่ยบาสอะตอนที่มายืนแบบตรงหน้ากันอะคือโอ้โห โรงเรียนนี้มันอะไรวะ เนอะ มีแต่คนหน้าตาดีเลยนะ ใช่ใช่ คือถ้าไปเทียบกับซีรีส์โรงเรียนอื่นนี่คือไม่ได้เลยอะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไร แต่เราอะอีกอย่างหนึ่งคือที่พูดไม่ได้คือโปรดักชันคือสีแส มัน ง ละมุนมากเลยเนาะใช่ มันดูฟุ้งฟิ้งมันดูแบบ คือมันดูเขาพยายามให้มันเป็นการ์ตูนแหละคล้ายๆกับเรื่องก็คือเป็นผลงานของเอ็กต้า Ordinary ก็คือเป็น ผู้จัดคนเดียวกันหรือผู้กำกับหรืออะไรสักอย่างแต่ทีมงานเดียวกันเลยประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆเราก็ได้กลิ่นเรื่องนั้นนะ ใช่ เรามันมีความแล้วก็ได้มีรับเชิญจากเรื่องนั้นมา ใช่ ด้วย ใช่เยอะค่อนข้างจะเยอะเลย เรา ที ก็เล เดี ย ยว รู้สึกว่าแบบเราชอบฟิลแบบนี้ นางเอกค่อนข้างจะเป็นไปในทางสไตล์เดียวกันเลยคือสายฮาเนาะแบบว่า เน้นฮาเน้นไม่คิดลุกอะไรอย่างนั้นนะ ใช่ อย่างที่บอกแหละเราชอบโปรดักชันในช่วงเวลาที่เขาถ่ายทำเนี่ยมันคือโควิดด้วยนะแล้วเขาทำได้ขนาดเนี้ยเราถือว่าแบบโหสุดยอดมากเรื่องชุดเรื่องอะไรโอ้โหไม่ไหวจริงๆคืออยากแต่งตาม ใช่ใช่ ใช่คือชุดนางเอกก็สามารถเอาเป็นว่าเราแต่งตามในลุคเดียวแล้วกันนะคะ ก็คือลุคของตอนจุกยองที่แต่งเป็นในนี่แล้วอะแต่ลุคนั้นคือแต่งตามไม่ได้เลยจริงๆนะคือชุดอยู่บ้าน ถุงเท้าครอบถุงน่องอีกทีมันคนเรามันก็ไม่ทำกันไหม ใช่ใช่ ก็แกงเกินแล้วเพลงก็เพราะเราก็ชอบ ใช่ใช่ แล้วก็พระเอกพระรองมันดีไปหมดเรื่องเนี้ยคือต้องไปดูจริงๆอ่ะมันพลาดไม่ได้เลยคือตอนแรกเราคิดว่าเรื่องเนี้ยสร้างมาเพื่อผู้หญิงใช่แต่เราให้น้องเราดูอ่ะที่เป็นผู้ชายอ่ะก็ชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดูได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ความสวยความงามมันคือใช่มันคือเรื่องของสังคมก็จะบอกมันตีแผ่เรื่องสังคมด้วยจริงๆอ่ะการบูลลี่อะไรแบบเนี้ยเนาะใช่เราว่าเราคุยกันเยอะแล้ววันนี้เนาะจริงๆเนี่ยเราอยากให้คลิปแบบมันยาวประมาณ10 กว่านาทีแต่ตอนนี้40 นาทีเราไม่รู้จะทำยังไงเลยโอเคถ้าเกิดว่าใครดูแล้วนะคะก็เมาส์กันได้ว่าใครทีมอะไรนะเลือกทีมได้หรือยังใช่แฮชแท็กทีมซูโฮกับแฮชแท็กทีมซอจุนและแฮชแท็กทีมเลือกไม่ได้ เพราะว่าเราแฮชแท็กทีมเลือกไม่ได้แล้วจ้าคือตอนเนี้ยก็ยังเลือกไม่ได้โอเคปาเข้าไปครึ่งเรื่องแหละปาเข้าไปครึ่งเรื่องเลยเลือกไม่ได้โอเคมีอะไรที่ฉากอะไรหลุดตกหล่นไหมโหฉากดีๆมันเยอะมากเลยจนเราแบบก็ต้อง2 วันพูดเรื่องเนี้ยใช่ใช่คลิปยาว2 วันแบบมาราธอนซีนพี่นางเอกอะทุกคนพี่น้องนางเอกขอโทษเลยจริงๆนะคะถ้าจะบอกว่าซีนของแบบคู่พี่นางเอกมันเป็นอะไรที่แบบพิจูระบิดแบบอะไรคือมันอะไรเนี่ยคือมันไม่ได้มีอยู่จริงนะใช่หรือถ้ามีก็แนะนำให้รู้จักหน่อยอันนี้เป็นรู้สึกอะไรที่มันเวอร์เกินไปหน่อยนึงทีมน้องนางเอกน่ารักนะเราชอบใช่ชอบน้องนางเอกเหมือนกันที่พ่อกับแม่ให้โปรดให้มันน้อยลงก็ได้ไม่อย่าแบบไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใจร้ายเกินไปเอ็นดูน้องนางเอกอยู่เนาะใช่เฮ้ยซีนในคาราโอเกะทำไมเราไม่พูดทำไมอ่ะที่น้องเขาไปช่วยตอนที่ซอจุนมองนึกออกไหมคะนึกออกนั่นแหละเขาชอบกันอ่ะนี่แหละใช่คือแววตาซอจุนอ่ะน่าจะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นหรือด้วยแหละมั้งว่าแบบนางเอกมีใจให้ซูโฮคือนางเอกมองแต่ซูโฮจริงนะพระเอกก็มาถึงตัวนางเอกก่อนอย่างว่านั่นแหละเขาจะเป็นใครคือนางเอกพระเอกจะเป็นใครไปได้ล่ะที่เห็นชัดที่สุดก็คือ EP 8เลยที่ไปออกแคมป์อ่ะ
ซอจุนมองแต่นางเอกนางเอกมองแต่ซูโฮ แล้วซู ใช่ โฮก็มองแต่นางเอกแล้วซู ใช่ จินก็มองแต่พระเอกอย่างนั้นนะ ใช่ คือมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดกันไปหมด เออโอเคจบเถอะ จ เนาะ บเถอะโอเคค่ะ เราจะตัดจบเพียงเท่านี้นะคะชั่วโมงหนึ่งบ้าไปแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย